เอาละครับ เรามาไขความลับเบื้องหลังความมหึมาของเรือเดินสมุทรกันดีกว่าครับ ว่ามันมีวิศวกรรมอะไรซ่อนอยู่ที่ทำให้เรือลำใหญ่ขนาดนั้นยังลอยอยู่ได้แม้ในวันที่คลื่นลมไม่เป็นใจ หรือเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา นี่คือคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ลองนึกภาพตามดูว่าถ้าเรือลำยักษ์เกิดมีรูรั่วขึ้นมาทำไมมันถึงไม่จมลงไปในทันทีล่ะ มันดูขัดกับความรู้สึกใช่ไหมครับ แต่ในโลกของวิศวกรรมเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบเผื่อแค่วันที่ทุกอย่างราบรื่น แต่เขาคิดไปถึงวันที่เลวร้ายที่สุดด้วย และเคล็ดลับมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ คือหัวใจของการออกแบบเรือให้ปลอดภัยเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การพยายามป้องกันน้ำเข้าอย่างเดียวไม่ใช่เลย แต่การคิดไปอีกขั้นว่า ถ้าเกิดน้ำมันรั่วเข้ามาแล้วจริงๆ เราจะควบคุมมันยังไง จะจำกัดความเสียหายให้อยู่ในวงที่แคบที่สุดได้ยังไง ซึ่งการควบคุมที่ว่าเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากแนวคิดง่ายๆที่เรียกว่าห้องกันน้ำนี่แหละครับเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะลองนึกภาพว่าเรือไม่ใช่กล่องเหล็กใบใหญ่ๆแค่ใบเดียวแต่จริงๆแล้วข้างในลำเรือเนี่ยมันถูกซอยแบ่งออกเป็นห้องเล็กๆหลายสิบหรืออาจจะหลายร้อยห้องเลยด้วยสิ่งที่เรียกว่าผนังกั้นน้ำหรือ watertight bulkheads ครับมันคือผนังเหล็กที่แข็งแรงมากๆทำหน้าที่เหมือนกำแพงกั้นไม่ให้น้ำที่ทะลักเข้ามาในห้องหนึ่งไหลลามไปทั่วทั้งลำเรือนั่นเอง และพอเรามีห้องเล็กๆพวกนี้แล้วมันก็นำเราไปสู่พระเอกของเรื่องในวันนี้เลยครับเป็นแนวคิดที่สำคัญที่สุดในการออกแบบเรือให้ปลอดภัยเลยก็ว่าได้สิ่งนั้นก็คือ floodable length หรือแปลตรงๆก็คือความยาวที่น้ำท่วมได้ครับพูดง่ายๆนะมันคือค่าที่วิศวกรคำนวณออกมาว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยจะมีความยาวได้มากที่สุดเท่าไหร่โดยมีเงื่อนไขว่าต่อให้ห้องนั้นโดนน้ำท่วมจนเต็มมิดทั้งห้องเลยนะเรือก็จะต้องยังลอยอยู่ได้และที่สำคัญคือต้องไม่พลิกคว่ำด้วยมันคือขีดจำกัดเพื่อความอยู่รอดของจริงเลยครับภาพนี้อธิบายได้ดีมากเลยครับลองดูไปพร้อมกันนะตอนแรกเรือก็ลอยปกติทุกอย่างแห้งสนิทแต่พอเกิดดูรั่วขึ้นที่ห้องหนึ่งน้ำก็จะไหลเข้ามาจนเต็มห้องนั้นแต่เห็นไหมครับเพราะมีผนังกั้นน้ำอยู่น้ำเลยถูกขังไว้แค่ในห้องเดียวถึงแม้เรือจะเอียงหรือจมต่ำลงไปบ้างแต่ห้องอื่นๆที่ยังแห้งอยู่ก็จะช่วยกันทำหน้าที่เป็นทุ่นพยุงให้เรือทั้งลำยังลอยต่อไปได้โอเคพอเราเข้าใจหลักการคร่าวๆกันแล้วคำถามที่ตามมาก็คือแล้วในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยวิศวกรเขาเอาแนวคิดนี้ไปใช้สร้างเรือกันยังไงมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมากกว่านี้อีกหรือเปล่าก็คือไอ้ค่าความยาวที่น้ำท่วมได้เนี่ยมันมาจากไหนเขาคิดกันยังไงวิศวกรจะรู้ได้ยังไงว่าแต่ละส่วนของเรือเนี่ยควรจะแบ่งห้องให้ยาวได้ไม่เกินเท่าไหร่มันไม่ใช่การกะเอาแน่ๆใช่ไหมครับถูกต้องเลยครับมันไม่ใช่การเดาสุ่มแต่มาจากการคำนวณที่ซับซ้อนและแม่นยำมากๆซึ่งต้องเอาปัจจัยหลายอย่างมาคิดพร้อมกันเลยไม่ว่าจะเป็นปริมาตรของแต่ละห้องแรงพยุงของเรือทั้งลำมันกระจายตัวยังไงแล้วก็เรื่องสำคัญอย่างจุดศูนย์ถ่วงกับจุดศูนย์ลอยของเรืออีกคือทุกอย่างมันเป็นเรื่องของฟิสิกส์และความสมดุลล้วนๆเลยครับแล้วข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยก็จะถูกเอาไปพลอตเป็นกราฟที่เราเรียกว่ากราฟขีดจำกัดครับกราฟนี้จะบอกเลยว่าในทุกๆตำแหน่งตลอดความยาวของเรือเนี่ยห้องแต่ละห้องจะยาวได้สูงสุดเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยมันก็เหมือนเป็นแผนที่ความปลอดภัยสำหรับคนออกแบบเรือเลยล่ะครับนั่นก็หมายความว่าการที่ผนังกันน้ำแต่ละอันจะถูกวางไว้ตรงไหนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือวางตามใจชอบนะครับแต่ทุกตำแหน่งถูกกำหนดมาจากการคำนวณอย่างดีแล้วเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีห้องไหนที่ยาวเกินค่า floodable length ที่กราฟกำหนดไว้เด็ดขาดแต่ทีนี้ความปลอดภัยมันก็ไม่ได้มีสูตรสำเร็จเดียวนะครับหลักการของ floodable length เนี่ยถูกนำไปปรับใช้แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าเรือลำนั้นถูกสร้างมาเพื่ออะไรอย่างเรือสำราญกับเรือขนส่งสินค้าเนี่ยก็มีวิธีคิดที่ไม่เหมือนกันลองเทียบกันดูชัดๆเลยนะครับอย่างเรือโดยสารที่บรรทุกชีวิตคนเป็นพันๆเนี่ยความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นค่า floodable length จะสั้นมากหมายความว่าต้องซอยห้องให้เล็กๆและมีจำนวนเยอะๆเข้าไว้เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในทางกลับกันเรือสินค้าที่เน้นการบรรทุกของให้ได้มากที่สุดอาจจะมีค่า floodable length ที่ยาวกว่าทำให้มีห้องที่ใหญ่ขึ้นและมีจำนวนน้อยลงเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับวางตู้คอนเทนเนอร์ได้เยอะๆนั่นเองเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่เรามีโอกาสได้เห็นเรือลำใหญ่ๆลอยอยู่ในทะเล
ลองนึกดูนะครับว่าเบื้องหลังภาพที่เราเห็นที่ดูเหมือนเป็นแค่ลำตัวเรือเหล็กธรรมดาเนี่ยแท้จริงแล้วมันคือสุดยอดผลงานจากการคำนวณด้านวิศวกรรมเพื่อความอยู่รอดที่ซ่อนโครงสร้างอันซับซ้อนเอาไว้ข้างในพอเข้าใจหลักการทั้งหมดนี้แล้วก็คงจะตอบคำถามในใจกันได้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมการแบ่งเรือออกเป็นห้องเล็กๆจำนวนมากถึงได้มีความสำคัญกับการอยู่รอดของเรือและชีวิตผู้คนมากขนาดนี้